ทคโนโทโฮมสวัสดีครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวเครื่องอบผลไม้แห้งหรือเครื่องไล่ความชื้นนะครับรุ่น ED660A นะครับรุ่นนี้สามารถตั้งเวลาได้นะครับการควบคุมอุณหภูมิก็จะเป็นแบบดิจิตอลนะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ500 บาทนะครับซื้อมาจาก Shopee นะครับเครื่องอบรุ่นนี้จะใช้อบอาหารแห้งประเภทเนื้อสัตว์ผลไม้ดอกไม้สมุนไพรได้นะครับโดยวัตถุประสงค์หลักที่ผมซื้อมานะครับก็เพื่อเอาไว้ไล่ความชื้นนะครับของม้วนเส้นพลาสติกที่ใช้สำหรับปริ้นกับเครื่อง 3D ปรินเตอร์นะครับแต่อาจจะต้องดัดแปลงนิดหน่อยในส่วนของชั้นวางนะครับเนื่องจากชั้นวางมันมีความเตี้ยเกินไปนะครับแต่ม้วนมันจะมีความสูงกว่าดังนั้นเราอาจจะต้องเจาะรูในส่วนของชั้นวางนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาดูในส่วนของคุณสมบัติตัวเครื่องอบผลไม้แห้งนี้ก่อนนะครับลักษณะตัวเครื่องนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับด้านบนที่เป็นฝาครับก็จะมีรูระบายความชื้นให้ด้วยนะครับในส่วนของตัวชั้นวางอาหารนะครับก็ทำจากพลาสติก PP เกรดอาหารนะครับขนาด5ชั้นนะครับในส่วนของชั้นวางนี้นะครับมันจะมีขายแยกนะครับเราสามารถซื้อมาใส่เพิ่มได้นะครับราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ50 บาทนะครับตัวพลาสติกชั้นวางนะครับมันจะเป็นแบบแตกได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลายกอะไรต้องระวังหน่อยนะครับถ้าหล่นมันก็จะแตกเลยนะครับความสูงของตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่28 เซนนะครับความกว้างก็จะอยู่ที่28 เซนนะครับส่วนความสูงของชั้นวางแต่ละชั้นก็จะอยู่ที่3 เซนนะครับความสูงจากพื้นมาถึงตัวเครื่องนะครับก็จะอยู่ที่10 เซนนะครับส่วนความสูงจากตัวชั้นวางอาหารชั้นแรกนะครับมาถึงฝานะครับก็จะอยู่ที่18 เซนนะครับความยาวของสายนะครับก็อยู่ที่1 เมตรนะครับปลั๊กเสียบจะเป็นแบบขากลม2 ขานะครับตัวนี้จะใช้ไฟ AC 220 โวลต์นะครับ50 เฮิรตซ์กินกำลังไฟ280 วัตต์นะครับในส่วนของปุ่มกดใช้งานนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกัน4 ปุ่มนะครับเป็นแบบสัมผัสนะครับไม่ต้องกดแค่แตะเฉยๆนะครับปุ่มมันก็จะมีปุ่ม power นะครับแล้วก็ปุ่มบวกลบตั้งเวลานะครับแล้วก็ตั้งความร้อนนะครับแล้วก็ปุ่มเลือกโหมดนะครับระหว่างตั้งเวลากับตั้งความร้อนนะครับตัวหน้าจอจะเป็น7 segment 4 หลักนะครับการทำงานของเครื่องนะครับก็จะใช้หลักการเป่าลมร้อนนะครับผ่านตัวทำความร้อนที่อยู่ด้านล่างนะครับขึ้นมากลายเป็นลมร้อนนะครับมาไล่ความชื้นให้กับอาหารที่อยู่ด้านบนนะครับจากนั้นความชื้นมันก็จะถูกระบายออกมาทางรูนี้นะครับการใช้งานเครื่องนะครับหลังจากที่เราเสียบปลั๊กให้กับเครื่องนะครับหน้าจอก็จะแสดงในลักษณะนี้นะครับเมื่อเราจะใช้งานมันนะครับเราก็กดสวิตช์ power นะครับอุณหภูมิเริ่มต้นมันก็จะอยู่ที่35 องศานะครับในส่วนของ2 หลักหลังนี้นะครับก็จะเป็นแสดงอุณหภูมินะครับในส่วนของ2 หลักหน้านะครับก็จะเป็นการแสดงตั้งเวลาปิดนะครับถ้าขีดอย่างนี้แสดงว่าเราไม่ได้ตั้งเวลาปิดนะครับเครื่องมันก็จะทำงานยาวตลอดนะครับไฟตัวนี้ก็จะแสดงการทำงานในส่วนของการทำความร้อนนะครับในการตั้งอุณหภูมินะครับให้เรากดที่ปุ่ม setting นะครับจนเห็น LED heating สีแดงนี้กระพริบนะครับในลักษณะนี้นะครับเราถึงมากดตั้งเวลาที่ปุ่มบวกลบได้นะครับขณะที่ LED กระพริบเราสามารถกดตั้งเวลาได้เรื่อยๆนะครับถ้า LED หยุดนะครับเราจะไม่สามารถกดตั้งได้นะครับเราต้องมากดที่ปุ่ม setting ใหม่นะครับโดยสเต็ปแรกนะครับก็จะอยู่ที่35 องศานะครับแล้วก็ไป41 46 55แล้วก็68ได้แค่นี้นะครับมันจะไม่วนกลับมานะครับเราต้องกดปุ่มลบนะครับเพื่อให้ถอยหลังกลับมานะครับในส่วนของอุณหภูมิที่ตั้งมีอยู่ด้วยกัน5 สเต็ปนะครับในการตั้งเมื่อได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วนะครับเราก็ปล่อยทิ้งไว้นะครับจน LED สีแดงหยุดกระพริบนะครับสำหรับการตั้งเวลานะครับให้เรากดที่ปุ่ม setting จนเห็น LED power นะครับสีเขียวติดกระพริบนะครับเราถึงจะเริ่มตั้งเวลาได้โดยการกดที่ปุ่มบวกลบนะครับการตั้งเวลาก็จะเป็นสเต็ปละ1 ชั่วโมงนะครับตั้งได้ตั้งแต่1 ชั่วโมงถึง72 ชั่วโมงนะครับเมื่อเราได้เวลาที่เราต้องการแล้วนะครับเราก็รอให้ LED สีเขียวนะครับหยุดกระพริบนะครับเท่านี้นะครับเมื่อเราใช้งานโหมดตั้งเวลาแล้วนะครับแล้วต้องการตั้งเวลาให้กลับมาเป็น0 ชั่วโมงนะครับเราจะไม่สามารถทำได้นะครับ
มันจะค้างอยู่ที่1 ชั่วโมงนะครับไม่สามารถลดลงมาเป็น0ได้นะครับถ้าเราต้องการให้มันเป็น0เราก็จะต้อง power off นะครับแล้วเปิดใหม่นะครับเพื่อรีเซ็ตค่าเวลามันในส่วนของปุ่มโหมดนี้นะครับเราสามารถกดกลับไปกลับมาได้นะครับว่าเราจะเลือกตั้งเวลาหรือตั้งอุณหภูมินะครับโดยสังเกตที่ LED power กับ LED heating นะครับถ้า LED power สีเขียวกระพริบนั่นคือให้เราตั้งเวลาได้นะครับถ้า LED heating สีแดงกระพริบแสดงว่าให้เราตั้งอุณหภูมิได้นะครับการตั้งค่าใดๆของเครื่องนะครับมันจะไม่จำค่าที่เราตั้งไว้นะครับทุกครั้งที่เปิดเครื่องมามันก็จะเริ่มสถานะแบบนี้ใหม่นะครับหลังจากที่เราปิดเครื่องนะครับตัวพัดลมจะยังคงทำงานอยู่นะครับเนื่องจากมันจะต้องไล่ความชื้นออกให้หมดก่อนนะครับให้เรารอสักพักหนึ่งนะครับพัดลมถึงจะหยุดในส่วนของผู้ขายนะครับเขาระบุไว้ว่าให้ใช้ต่อเนื่องได้ที่2 ชั่วโมงนะครับแล้วก็หยุดพัก1 ชั่วโมงเราค่อยใช้ต่อนะครับเพราะว่าตัวพลาสติกมันอาจจะแตกได้นะครับถ้าใช้นานๆต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะดัดแปลงในส่วนของชั้นวางให้มันสามารถใส่ม้วนพลาสติกนี้ได้แล้วครอบลงไปได้นะครับตรงนี้ชั้นวางมันเตี้ยไปนะครับมันไม่สามารถครอบได้โดยเวลาเจาะนะครับก็ให้เจาะเป็นวงกลมแล้วก็มีแง่ง4 ด้านนะครับเพื่อว่าเวลาเราจะเอาเศษที่เราเจาะทิ้งเนี่ยเอากลับมาใช้รองอาหารได้ใหม่เราจะได้วางเกยลงไปได้นะครับไม่งั้นถ้าเจาะเป็นกลมๆนะครับมันก็จะวางทะลุลงไปเลยนะครับมันไม่มีอะไรเกาะนะครับโดยผมจะตัดทั้งหมด4 ชั้นนะครับมันมีทั้งหมด5 ชั้นนะครับชั้นล่างเราจะไม่เจาะนะครับเดี๋ยวลองไปเจาะดูกันครับโดยเวลาเจาะนะครับผมก็จะเจาะตั้งแต่ตรงนี้นะครับเป็นวงกลมไปนะครับเราก็จะเว้นระยะแง่งไว้ประมาณ2 ช่องนะครับทั้ง4 ด้านนะครับทำไว้4 มุมนะครับตรงแง่งเพื่อว่าในส่วนที่เราตัดทิ้งนะครับเราจะได้เอามารองอาหารได้อีกครั้งนะครับโดยการวางให้มันเกยกับตัวเบสเดิมนะครับหลังจากที่เราเจาะรูชั้นวางเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถเอามาใช้งานได้เลยนะครับโดยจริงๆแล้วเราเจาะแค่3 ชั้นก็ได้นะครับเพราะว่ามันใส่ได้แค่2 ม้วนนะครับสำหรับเครื่องอบรุ่นนี้นะครับในส่วนชิ้นงานที่เราตัดทิ้งนะครับถ้าเราตัดให้มีแง่งในลักษณะนี้นะครับ4 ด้านนะครับเวลาเราจะใส่อาหารเราก็เอามาวางเกยที่ขอบของตัวชั้นได้ครับยังสามารถใช้งานได้นะครับเวลาจะอบตัวม้วนนะครับก็ใส่ฐานรองเข้าไปก่อนชั้นแรกนะครับที่เราไม่ได้เจาะนะครับจากนั้นก็ใส่ม้วนที่ต้องการอบนะครับแล้วก็วางชั้นที่เราเจาะนะครับลงไปนะครับ2 ม้วนวาง4 ชั้นก็ได้นะครับไม่ต้องถึง5 ชั้นหรือถ้าจะวางให้ครบ5 ชั้นก็ได้นะครับมันก็จะสูงขึ้นมานิดนึงครับแค่นี้นะครับก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับเวลาเครื่องทำงานลมมันก็จะเป่าออกมาด้านบนนะครับเพื่อไล่ความชื้นนะครับครับในคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ